วัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์เอาคุชชั่น1 อันนะคะที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นรีวิวกันนะคะของจงแซมุนนะคะก็คือตัวนี้เลยจงแซมุนนะคะ Essential Skin Noodle Cushion นะคะตัวนี้เป็นสี Medium Deep คือมีน้องๆดูฮอลวิดีโอนะคะแล้วอยากดูรีวิวตัวนี้นะวันนี้นะคะเมย์ก็เลยจะเอามาทาแล้วก็เอามาลองแบบเทสให้ดูกันเลยนะคะว่าทั้งวันนี้นะคะผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่าตอนที่เมย์ไปเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ทำกันบ้านแน่นมากนะคะก็คือว่าอยากได้คุชชั่นจงแซมุนรุ่นใหม่ๆก็ไปยืนดูอยู่ในร้านชิโก้นะคะซึ่งเป็นร้านคล้ายๆซิฟอร่ามันมีขายเฉพาะบางรุ่นได้ตัวนี้มานะคะซึ่งมารู้ทีหลังว่ามันเป็นตัว Skin Noodle Cushion ก็คือเป็นรุ่นปกติที่เป็นเรื่องของความโกลว์นิดนึงนะคะให้ฟินิชที่โกลว์ไม่ใช่ตัวลองแวร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอยากดูลองแวร์ก็เลยมันไม่ได้สวยมานะคะเสียดายมากตัวเองก็อยากลองแวร์เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ถือโอกาสเอาตัวนี้มาลองให้ดูก่อนละกันในเว็บไซต์เขาก็บอกนะว่ามันเป็นเหมือน long lasting shiny skin full natural gloss and cover power นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบปกปิดโกลว์ฉ่ำและติดทนอันนี้คือเครมที่เขาบอกมาเราจะมาลงด้วยตัวสเต็ปของเขาละกันไหนๆเราก็เป็นแฟนเขาแล้วเราก็จะเอามูครีมนะคะมาลงเนื่องจากมันทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากนะคะใครผิวแห้งๆเนี่ยก่อนแต่งหน้าคือดีมากต่อมานะคะเราจะมาลงคูชั่นกันเลยเขามีทั้งหมด4สีถ้าเมย์จำไม่ผิดสีมีเดียมดีฟจะเป็นสีที่เข้มที่สุดแล้วก็เป็นอันเดอร์โทนเหลืองนะคะค่า SPF 50 บวก PA บวกสำหรับหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าใกล้เคียงกับตัวรุ่นลองแวร์มากคือหน้าตามันคล้ายกันมากยกเว้นแค่ว่าตรงฝาตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเงาแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรุ่นลองแวร์จะเป็นแมตเปิดมาด้านในนะคะก็จะพบกับตัวพัฟคูชั่นแบบนี้เพจตรงนี้นะคะที่เป็นโซนที่ไว้ใช้มิกซ์มันจะทำเป็นเหมือนกับลายนิ้วมือของเรานะคะเรียนแบบผิวคนนะก็คือสามารถแตะรองพื้นมามิกซ์มาผสมก็ได้อย่างบางคนเนี่ยเขาก็ใช้มูตัวนี้บีบแล้วก็ตามด้วยคูชั่นลงไปผสมนะคะแต่เมย์เลือกที่จะทาแยกนะเวลาใช้ก็แตะจะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนละกันว่าเป็นยังไงจะเห็นได้เลยว่าเป็นคูชั่นที่ปกปิดมากเมย์แตะอันเนี้ยแค่2 ครั้งเท่านั้นนะคะก็คือว่าให้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากแน่นมากกลิบมากนะแต่ว่าถ้าพูดถึงความหนาเนี่ยตัวนี้ไม่หนาเท่าตัว Star Filler ที่เมย์เคยใช้ตัวนั้นมีความรู้สึกค่อนข้างหนากว่าตัวนี้คือเบาสบายแล้วก็เรียกว่าเนียนไปกับผิวมากกว่าในพิกเมนต์ที่เข้มข้นพอสมควรนะคะปกปิดได้ดีมากเลยส่วนตัวแฮปปี้ความโกลเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่ามันให้ความโกลความเงานะคะที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ให้การปกปิดด้วยนะแล้วก็อำพรางรูขุมขนเบอร์ผิวเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคเลยอะคือยิ่งถ้าดูในกล้องเลยภาพนี้จะเห็นได้ว่าผิวค่อนข้างดูอิ่มเต็มนะคะไม่ดูแห้งนี่นะคะเทียบกับฝั่งนี้จะเห็นได้เลยว่ากลิปลงง่ายมากอะทุกคนด้วยความที่พิกเมนต์เขามันแน่นมากนะตบไม่กี่ทีเมย์ก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะทั่วถึงแล้วนะคะคือพื้นผิวโดยรวมอะมันกลิปมากๆนะทุกคนแต่ถ้ารอยสิวที่มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิวฮอร์โมนเมย์ที่มันเพิ่งมาตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยหรือว่าย้ำเพิ่มนิดนึงนะคะเฉดสีนะคะสำหรับมีเดียมดีฟเนี่ยส่วนตัวเมย์ใช้ได้แต่ก็จะเป็นผิวที่เขาเรียกว่าทำให้ผิวมันดูเข้มดูแทนขึ้นมานิดนึงเป็นลุคแทนของเมย์นะแต่ตอนนั้นเมย์จำได้ว่าเมย์ลองสีมีเดียมนะคะมันก็ขาวไปนิดนึงก็คือแบบไม่มีสีตรงกลางระหว่างเราก็เลยใช้สีแทนนี้แล้วกันนะซึ่งก็เป็นสีที่ออกมามันก็สวยดีทุกคนมันเป็นอันเดอร์โทนเหลืองไม่ได้ดูลอยนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้มจนแบบหน้ามองนะเดี๋ยวเมย์จะไปคอนซีลนิดนึงอันนี้เป็นรูทีนนะคะก็จะคอนซีลใต้ตากับรอยสิวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะโดยที่วันนี้เมย์ก็จะใช้ตัวนี้จงแซมูนนี่เหมือนกันเป็นคอนซีลเลอร์นะคะของเขาอัน
นี้นะคะเมย์แอบไปเซตแป้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเอาผิวมาให้ดูกันอีกทีว่าหลังจากที่ลงคูชั่นลงพอยเมคอัพแล้วก็เซตแป้งต่างๆนะคะผิวก็จะได้เป็นประมาณนี้บ้านเราอ่ะคือถ้าเป็นคูชั่นอะไรก็ตามเมย์เซตแป้งตลอดนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อึดมากขนาดนั้นหรอกยังไงมันก็ควรที่จะเซตแป้งอากาศบ้านเรามันร้อนมันจะได้ไม่เหนอะหนักนะคะผิวที่ได้ตอนนี้มันก็เลยจะเป็นผิวที่ค่อนข้างแมตต์นิดนึงนะคะตอนนี้มีความโกลว์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเผลอฟาดไฮไลท์ไม่ได้ฟาดนานก็มีความมันมือนะคะบัชออนก็แอบเงานิดนึงตรงแก้มแบบนี้นะคะแต่โดยรวมแล้วผิวตอนนี้ก็จะแมตต์เนื่องจากการเซตแป้งลืมบอกไปนะคะสำหรับราคานะคะตัวนี้เขาจะมาเป็นตลับแบบนี้พร้อมกับรีฟิลข้างใน1อันนะคะและแถมตัวรีฟิลอีก1อันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะได้คือตลับ1ตัวกับรีฟิล2อันนึกออกใช่ไหมราคาก็คือ 4,200 วอนนะคะก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะโดยรวมแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือมันเป็นมีเดียมแบรนด์เนอะราคาประมาณ1,000 กว่าบาทก็คือประมาณนี้นะคะไม่ได้โหดมากแอบไปทาลิปสติกมานะคะเป็นตัวของโจแซมูนอีกเหมือนกันอันนี้เป็นลิปเพรสชั่นนะคะเป็นรุ่นใหม่เอามาทาให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะสี Neutral Chili หน้าตาน้องเขาก็จะแบบว่ากิ๊บเก๋มากทุกคนก็คือเราสามารถกดตรงนี้นะคะเหมือนปากกามันก็จะเด้งปุ๊บนะคะเนื้อลิปประมาณนี้มันจะเป็นเรียกว่าซาตินแมตต์นะคือเนื้อลื่นทาง่ายนะคะแล้วก็ให้ฟินิชที่แมตต์เป็นกำมะหยี่แต่ว่าพิกเมนต์จะกลางๆสามารถบิวได้นะนี่เมย์จะไม่เซตด้วยเซตติ้งสเปรย์อะไรแล้วนะก็คือว่าเดี๋ยวเมย์จะออกไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะซึ่งวันนี้นัดกันกินหมูย่างเกาหลีไว้ มีความอาคูชั่นเกาหลีมาลองพร้อมกับไปกินหมูย่างเกาหลีนะคะก็จะออกไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ดูกันว่าหน้าของเราเนี่ยกลับมามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะโดยรวมตอนนี้คือมันแน่นและปกปิดดีมากนะคะไปทุกคนแล้วสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นอะไรคือการที่พกกล้องมาแต่ไม่เอาไปมาเดือดมากเดือดตัวเองมากอโศกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตึก Times Square นะคะเป็นร้านอาหารเกาหลีที่อยู่ในตึก Times Square เลยเป็นครั้งแรกที่กินเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูนะคะใครจะมานะคะก็คือว่าสามารถที่จะเดินจาก BTS อโศกตรงนี้ไปทางเชื่อมสุดทางเชื่อมเลยมันจะมีตึกทางเนี่ยตรงนู้นอะเชื่อมกับสะพานเลยนะคะไปเข้ามาก็เจอเลยจ้าป้ายคือแบบเจอเลยไปสิคะเข้าสิคะสนุกมากเลยสนุกแต่ยังดูไม่จบเลยพี่มาดูโฮเทลก่อนเลยนี่โฮเทลทุกคนถ่ายยัง สวนกันไปสวนกันมาสวน อันนี้เพนด้านะคะเป็นคนปิ้งของเราไม่มีความหวานขึ้นอ่ะเพิ่งเห็นหน้าจังๆแล้วตายแล้วเจ้าสาวของเราอุ้ยออร่ามาอะไรกันเนี่ยมันเป็นบะหมี่เย็นเกาหลีอ่ะไม่ใส่น้ำแข็งอันนี้เหมือนแบบยอดทัพทิคุณค่ะคือถ้าไม่ได้มาหลายคนนี่ไม่ได้สั่งเยอะขนาดนี้จิตพี่ตกใจมาอยู่เซเว่นแล้วนะคะกลับบ้านแล้วแวะมาซื้อของกินกบดานนิดนึงแอบช้อปปิ้งเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าจะเอาไปทำรีวิวช็อปลิซ่าพิงค์แถวบ้านอยากลองก็ซื้อเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช้อปปิ้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นไปอัปเดตลองพื้นวันนี้กันหน่อยผ่านมาตอนนี้เดี๋ยวกันนะตั้งแต่บ่าย2กว่าใช่ไหมที่เราแต่งหน้ากันไปนะคะจนตอนนี้ก็คือ3:20 7 ชั่วโมงพอดีนะอันนี้คือผิวที่ได้นะคะทุกคนอยากให้ดูใกล้ๆคือส่วนตัวเมย์อะค่อนข้างแฮปปี้นะกับ7 ชั่วโมงคืออันนี้แทบไม่ได้แตะอะไรมันเลยนะคะเหงื่อออกค่อนข้างเยอะด้วยเมย์เป็นคนผิวค่อนข้างเหงื่อออกง่ายมันอยู่กับที่เลยไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะตรงไหนที่มันหรือเหงื่อออกอย่างตรงเนี้ยก็คือว่าเงาขึ้นแต่ว่าไม่ได้ไหลเยิ้มนะคะส่วนตัวเราแฮปปี้มากแล้วก็ทุกอย่างเกาะอยู่นิ่งดีนะคะจะมีตรงเนี้ยที่เมย์จะชอบแตะบ่อยๆเมย์ชอบทำอย่างนี้มันก็จะมีหลุดบ้างแต่ไม่ด่างคือมันเป็นคูชั่นที่พิกเมนต์แน่นแล้วก็ไม่ได้คุมมันอะไรมากแต่เกาะผิวดีนะคะพิกเมนต์ค่อนข้างทนเลยทีเดียวด้วยความที่สีอันนี้มันค่อนข้างเข้มกว่าผิวเมย์ตอนแรกเมย์กลัวว่ามันจะ
หมองระหว่างวันแต่ปรากฏว่าไม่นะคือตอนนี้เมย์ก็ยังรู้สึกว่าผิวมันก็ยังเนียนแล้วก็ดูผ่องดีนะคะเมย์เป็นคนผิวผสมนะคะทีโซนมันยูโซนแห้งบริเวณยูโซนเนี่ยก็คือว่ายังแมตต์ดีคือมันไม่ได้มันเท่ากับช่วงทีโซนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครผิวมันก็ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าไม่ได้ไหลเยิ้มนะคะส่วนใครผิวแห้งชอบงานผิวโกลว์อยู่แล้วตัวนี้ก็คือว่าเห็นปะมันก็ไม่ได้แมตต์มากจนเกินไปนะคะอยู่ในฟินิชที่แฮปปี้มากเลยส่วนของลิปสติกอันนี้แอบทาให้ดูตัวจงแซมูนเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็คือผลลัพธ์นะคะกินนูย่า ก็คือมีหลุดนะคะแต่ต้องเติมระหว่างวันบ้างแต่ว่าการหลุดก็ไม่ได้น่าเกลียดมากมันก็ยังเป็นแบบฟีลลิ่งแมทอยู่นะคะโดยรวมเมย์ก็แฮปปี้แล้วก็ชอบสีอะไรประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฟีดแบ็กนะคะของจงแซมูนตัว Skin Nuder Cushion Foundation นะคะคิดว่าถ้าเป็นลองแวร์มันอาจจะติดทนแล้วก็ดูแมทขึ้นมากกว่านี้แต่ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากด้วยความที่มันเป็นคุชชั่นเนอะมันก็จะมี texture ของความแบบโกลๆบ้างหน่อยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าต่อให้เขาไม่ใช่ตัวรุ่นลองแวร์แต่การติดทนอะไรของเขาก็ถือว่าทำได้ดีไม่เยิ้มในบ้านเราเมย์ว่าแฮปปี้มากนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันละกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบดูวิดีโอแบบนี้ยังไงก็บอกเมย์ได้นะเมย์จะได้ทำบ่อยๆนะคะแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย